Hello everyone welcome to English class สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้เรามาเจอกันในชั่วโมงวิชาภาษาอังกฤษกับ Teacher Dream นะคะ How are you สบายดีกันไหมเอ่ย I'm so happy to see you Teacher ดีใจมากเลยนะคะที่ได้เจอกับเด็กๆวันนี้ Teacher Dream จะพาเด็กๆมาเรียนรู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าจะเป็นเรื่องอะไรไปกันเลยค่ะ Today we will learn about vocabulary. My pets. My pets. My pets. What does it mean in Thai? My แปลว่าของฉัน Pets แปลว่าสัตว์เลี้ยง รวมกันแปลว่าสัตว์เลี้ยงของฉัน Do you know meaning about my pets? เด็กๆพอจะรู้ไหมเอ่ยว่าสัตว์เลี้ยงหมายถึงอะไร ใช่แล้วค่ะ สัตว์เลี้ยงหมายถึงสัตว์ที่เราเลี้ยงไว้เป็นเพื่อนเล่น ไว้เพื่อดูแลบ้าน และปกป้องดูแลเจ้าของ ตัวอย่างเช่น น้องแมว น้องสุนัข เดี๋ยวเราไปดูคำศัพท์ภาษาอังกฤษกันดีกว่าค่ะว่ามีคำศัพท์อะไรบ้าง Let's start to see you Let's goเรามาดูคำศัพท์ที่1กันเลยค่ะ Look at the picture เด็กๆดูรูปภาพนะคะ What is that รูปอะไรเอ่ย เด็กๆพอจะรู้จักไหมคะ ใช่แล้วค่ะ รูปภาพนี้คือ รูปสุนัข สุนัขภาษาอังกฤษ อ่านว่า dog dog แปลว่าสุนัขค่ะ คำต่อไป รูปภาพอะไรเอ่ย เด็กๆรู้จักไหมคะ ใช่แล้วค่ะ รูปภาพนี้คือรูปภาพแมว คำศัพท์ภาษาอังกฤษ อ่านว่า cat cat แปลว่าแมวค่ะ คำศัพท์ต่อไป เด็กๆดูรูปภาพนะคะ รูปภาพนี้คือรูปภาพอะไรเอ่ย มีปีกด้วย สามารถบินได้ด้วยค่ะ รูปภาพนี้เรียกว่านก คำศัพท์ภาษาอังกฤษอ่านว่า bird bird แปลว่านกค่ะ เรามาดูคำต่อไปกันเลยค่ะ รูปภาพอะไรเอ่ย What is that ตัวอะไรหน้าตัวเล็กๆ รู้จักกันไหมเอ่ย ใช่แล้วค่ะ รูปภาพนี้คือรูปภาพหนูแฮมสเตอร์ คำศัพท์ภาษาอังกฤษอ่านว่า hamster hamster แปลว่าหนูแฮมสเตอร์ค่ะ คำศัพท์ต่อไป เด็กๆดูรูปภาพนะคะ รูปอะไรเอ่ย มีหูยาวสองข้าง น่ารักด้วย ชอบกินแครอทเป็นอาหาร ใช่แล้วค่ะ รูปนี้คือรูปกระต่าย คำศัพท์ภาษาอังกฤษอ่านว่า rabbit rabbit แปลว่ากระต่ายค่ะ คำศัพท์สุดท้ายค่ะ What is that รูปอะไรเอ่ย สามารถว่ายน้ำได้ด้วยค่ะ ใช่แล้วค่ะ รูปภาพนี้คือรูปภาพปลา คำศัพท์ภาษาอังกฤษอ่านว่า fish fish แปลว่าปลาค่ะ review เดี๋ยวเรามาทบทวนคำศัพท์กันอีกครั้งนะคะ repeat after me เด็กๆอ่านตามได้เลยนะคะ my pets my pets
สัตว์เลี้ยงของฉัน dog dog สุนัข cat cat แมว bird bird นก hamster hamster หนูแฮมสเตอร์ rabbit rabbit กระต่าย fish fish ปลา เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ ไม่ยากกันเลยใช่ไหมคะ เด็กๆอย่าลืมไปฝึกทบทวนคำศัพท์กันนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่สัปดาห์หน้า Goodbye see you next time